สวัสดีครับเช้านี้นะครับผมก็ออกมาตัดหญ้านะครับก็ตัดได้ประมาณสัก5นาทีนะครับก็มีความรู้สึกว่ารถผมเนี่ยมันเริ่มแกว่งๆยังไงพิกลนะครับจนมันนิ่งสนิทนะครับเมื่อมาตรวจสอบที่กล่องแล้วเนี่ยก็เจอปัญหาอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นสเต็ปดาวน์นะครับจาก24โวลต์นะครับออกมาเป็น5โวลต์กว่านะครับเพื่อไว้สำหรับเลี้ยงรีเซิเวอร์ของเรานะครับอย่างเดียวเท่านั้นนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อมันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับมันก็เลยพานทำให้ตัวรีเซิเวอร์นะครับเจ๊งไปด้วยนะครับกระจุยกระจายเลยนะครับก็เสียไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวรีเซิเวอร์ตัวนี้นะครับส่วนสาเหตุที่แน่ชัดนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับถ้าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมก็จะเจอปัญหาว่าตัวสาย Input นะครับหลวมนะครับแล้วก็มีความร้อนสูงมากนะครับตัวสาย Input ไฟเข้านะครับตรงนี้มันก็อาจจะทำให้มีผลกระทบกับตัววงจรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆมีไอเดียหรือว่ามีความคิดยังไงนะครับก็แชร์กันได้นะครับอันนี้การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยจะแก้ไขยังไงนะครับไอตัวรถของเรานะครับถ้าเข็นกลับบ้านเนี่ยเข็นไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะมีความหนืดมากๆเลยนะครับจะใช้วิธีการถอดโซ่ออกก็ได้นะครับแล้วก็ลากกลับบ้านแต่เดี๋ยวผมจะหาวิธีอื่นๆมาลองเอาตัวบอร์ดตัวนี้กลับขึ้นมานะครับโอเคแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผมก็เอารีเซิเวอร์อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรีเซิเวอร์ของตัวรถบังคับวิทยุเด็กเล่นนะครับเป็นอย่างนี้นะครับก็เอามาต่อแทนกับรีเซิเวอร์เดิมนะครับแล้วก็จ่ายไฟให้มัน5โวลต์นะครับโดยใช้ power bank นะครับในการจ่ายไฟให้กับตัวรีเซิเวอร์นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับผมอธิบายไว้ได้หลายคลิปแล้วนะครับว่ารีโมทแบบนี้นะครับมันไม่สามารถ mix channel นะครับ2 channel เข้าหาด้วยกันได้เหมือนตัวรีโมทไฟสกายนะครับวิธีการควบคุมนะครับก็จะต้องกด2 channel พร้อมๆกันนะครับถ้าเรากด channel เดียวนะครับpower bank เนี่ยมันจะตัดการทำงานตลอดนะครับปัญหาใช้ power bank นะครับถ้าเรากด channel เดียวนะครับมอเตอร์ก็จะทำงานแค่ข้างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอีก channel หนึ่งนะครับโอเคอันนี้เนี่ยก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องบังคับ2 channel พร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอารถกลับบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับสวัสดีครับ